ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอถวายความเคารพเถรานุเถระทุกๆรูปพระธรรมทูตทุกท่านขอเตือนพรคุณโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา Good evening everyone and thank you very much for your chat for tonight. And today in San Francisco is a very nice weather. The weather is very good and not cold. It's a kind of very nice. You can walk outside. For the last week in here, the weather here is not very good. It's like a cold and foggy. But today is nice. The weather is nice. You can walk. You can sitting outside and nothing to worry about this. It's very good for weather for this week. And maybe still until the end of this week can be okay. And today's my topic is about talking about we suffer as a result of not knowing about Dhamma. We suffer as a result of not knowing the Dhamma. The topic for tonight. And the first thing we have to think about, have to think first. What is the meaning about the suffer? The suffer that means the thing you can, the thing you cannot stand. Sometimes like a conditions, The suffer that means the condition of which is difficult to endure. What the mean of that because suffer, and also happy mean the condition of which is easy to endure. That means different opposites. Even suffering means the condition of the which is difficult to endure. That we no one want to that. But today the topic is we are sufferers of resource of not knowing about Dhamma. If we are do Dhamma, if you know about Dhamma, less suffer and is more happy. Some topic of the chapter of the Buddha teaching. Yeah, he thinks he tried to tell because you cannot away from suffer. You cannot away from that because we are always everyone have to miss this suffering. And because three type of suffer are the main thing of the main purpose of the sufferings with the three type of suffers are that the first things the first things the first sufferings caused by nature. The caused by nature, what kind of nature? The nature is like windy and water and fire. That we cause the three type of sufferings are the first things sufferings caused by nature. Everyone have to meet. You cannot away from the nature. You can stay with the nature too. Some windy,
Like last month, like last week at the San Francisco, too much windy. Too much wind is even many things. Too windy, and before windy, that we can get the water. Water that means a lot of rain here in San Francisco. Today is too much rain. Maybe we collect water on the mountains more than 10,000 gallon to put in the water tanks. To put in there to water tanks because keep the water in there. And the second, also the third, because the second nature, the suffers created by friends and colleagues. Because sometimes suffering created by friends and colleagues. Friend also can make a suffer. Depend on your have about friend. Examples then like the friend, the jealousy, gossip, and greedy. Yeah, that we call created by friend and colleagues and colleagues. And suffer number three is suffers created by oneself. Oneself that means yourself. Sometimes you make the suffer by yourself. How do you make suffer by himself? But without no one know because you make clean design of that. Otherwise, create by yourself by oneself. No one create that. Because of yourself can create suffering. Example, you want to buy a lot of the many things, buy house, buy land. That means suffer because sometimes you have to get support. Buy airplane, yet a lot of things there. That thing make you suffer too because you cannot pay back to them. If you can pay back, it's okay, no problem for. Otherwise, some person, the people cannot pay back to, but they make suffer created by yourself. Also, the Buddha is enough. The Buddha teaching, even a disciple of the Buddha, always the Buddha teaching them. You have to be enough to survive, to take care, or to live for this life. That is very important about the cause. Very important about the condition of suffer. That we call that varies by nature, by friend, and by yourself. Sometimes you satisfy. That means by your own. Sometimes you don't satisfy. That we can create. The Buddha say about the suffers. The Buddha say about the suffers 10 kind of suffering. And also that the happiness person in the world is not one who is rich. The happiness of the person in the world is not one who reap the fruit of his success.
but one who is comfortable in mind and body. That mean you more happy. No read people. Even you read people do not make you happy because sometimes you worry. You worry about your money. You worry about many things in there. Otherwise, make you not happy about it. Always suffer there. That we call poem. The poem says the happiest person is not the world. Is not one who is rich. And the happiest person in the world is not one who reaps the fruit of his success. But one who is comfortable in mind and body. That the summary for this that only two things: the mind and the body. Make you feeling bad or not bad, feeling you happy or suffer. Only two kind only. That body and mind. If the mind happy, also make the body happy too. That we call happy mind and happy body. How happy mind? Happy mind, you can look at the face. The face of the person who happy mind. Always his the mind big of mind. Things so happy. You can see face on the face and eye. Because they are so happy about the mind. Because sometimes they got the pride. They got the whatever they got. And get some people love him or whatever like that. And make him very mind is happiness. And the body bodies that mean the bodies are no sickness, no sick, because the bodies are always perfect. Even your eye, your nose, your mouth, your ear, always perfect. That we call the body happy and mind happy. The two things very important about this, about the happiness or not happiness. Do not think you have more money and happiness. Do not think you have less money and more suffer. No. Some people say even you have no money but you have more happy. You have no money but you're more happy. Some people have more money but no happy. Difference. But for the sufferings for tonight, we just subscribe. Also, we just summarize about sufferings. The Buddha tell us about suffering. Dhamma from the Buddha. He say that. He say that suffers 10. We call 10 type of sufferings. You cannot meet. You can live away that because they're always with you at the time. Depend on your mind or body. The first thing we call sufferings of compound things such as birth, gain, illness, and death. You cannot away from that. Always every have to see, have to miss. Birth.
Your birth or born, rebirth and born, that means suffer too. But if you know about Dharma, after you know Dharma, is no suffer a lot. Dharma can resolve the problem with suffering. The first 10 type of suffer. The first we call sufferings of compound. Think us at the birth, illness, and die. That we call suffers too. And also number two, and someone told about the video do not stable. Yeah, because the package and someone said video is not stable with internet. I think someone the internet, yeah, not. But we try to talk about it. And also number two is momentary suffer, such as depressions, lamentations, strife and sorrow, anger. But the thing, momentary suffering such as depressions, you can miss sorrows, anger. You cannot, if you know about this, stop anger. If you know that, if you know about the Dharma, no suffer too much. Because of you know that, you know how to solve in your mind and the body. And also suffer number three. General suffer such as the cold, hot, hunger, thirsty, suicide, to defects used of many things. That's normal. Because natural sufferings. If you go to bathroom, that will suffer too. If you do not go to the bathroom, that suffer. But the suffer you can miss, you can solve by good. If you suffer with the want to go to the bathroom, you can go there. That means you can solve your suffering. Just suffer, everyone happy. That's normal suffer. And also number four, suffering from various disease. That's in a disease like a cancer, COVID-19, diabetes, whatever the disease they come. Diabetes or something else, a lot of disease. Diabetes, cancer, dentist problem. There are many things about this. But if you try to take care by nature, you can take care, and that is more better than don't know about Dhamma. And also number five, sufferings as a result of unwholesome desire, such as greed, anger, and confusion. That we call because always with you suffer. Even you get anger, also suffer too. Confusions also suffer too. And desire also suffer too. If you know that, the whole thing you know, a little, not a lot of suffer, you can solve by everyone happy. You know, you want to get angry, anger, you stop. You can count first before do something. You can count
like take the time for get angry or anger. Get the time, angry or anger. Get if you have more time, think about. You can stop. Get anger. That is the suffer number 5. Suffer number 6. Suffer from the consciousness of immoral actions committed in the past. That we call karma actions for the past life. This time, some people still alive and more happy, but more happy, but karma actions. Many people, have pain about this because they are working very nice and happen to die. Still get more money, still working, still have a future, but happen he die. Still young. Example. That we call suffering from the consciousness of the immoral actions committed in the past. The karma action dislike coming. Everyone have to go there, have to read, because the action, the whole past karma, you do not know when coming. But you try to do the good way for this life, and for next life difference, because sometimes they come, some people lot of money there. Someone take money because maybe before that, before last life, you steal some money there. Then they come back to steal your money this life. Example. Yeah, that's what we call different. But how do you know about this? But assume. But not as but assume. But the Buddha always tell the people, this life has to be no deal with the death. Because after deal with the death always, that means you death. Or borrow money from the bank or from the people and do not pay back them. That we call after some people steal something from other people. Otherwise, they have to pay back this life. We call the things come back from this life. And also the suffering number 7. Sufferings from 8 worries, gain and loss. Because some gain and losses. Sometimes you get more money, more thing, and sometimes you lost something or lot more something. That we call gain and loss. Even we call โลกธรรม8 ประการ that mean have money, no money, have a cold, have a hot, have a winter and have a summer. That mean they contact together like a pair. Sometimes you have more money and you less money. Sometimes you have ranks, but rank can be destroyed. We call โลกธรรม8. And also number 8. Number 8 is sufferings from various food items. But sometimes the food you eat make you suffer too. You have to take care about what kind of food you want to eat. And if you eat a lot of things, you will hurt.
will visit your stomach. The food poisons, we call food poison. That we call suffer by the food, suffering from various of suffering from various food item. Everyone happen. Not everyone, but if would not carefully about this, the food is a poison. Eat too much, eat less, eat more. Always foods happen. Better enough to eat, not too much, not too low, not too little. We call enough to eat. That means the food are in your stomach. The food that good enough for that for this day. And next day again you can count your bite. You can count your bites about food and how many you can bite one meal one time. You can maybe about 25 bite you can have in your stomach. If over 35 or 40, too much. You cannot sleep. Sometimes have to be walk, exercise because too much food poisons. That's because too much food is there. Better to some, not too much to eat, just enough for food of your stomach. Sometimes your stomach full, but your mouth want to eat more. You eat more and more and more. Sometimes happen. Sometimes we call the suffering from the various food item. Just be careful about it. And also number 9, suffering from disputes and arguments. That means we are trying to get fighting. Disputes and agreement. That means fights. If you know there's no need to fight each other. Try to protect. Try to avoid from that, from fighting or not agreements. And also number 10 is suffering from the 5 agreements. That means picture and memory and sufferings. Like the same, we talk about the birth, death, illness, and die. That we call suffering from the 5 aggregates. The whole things. The whole things that we call type of sufferings. 10. And you can, if you know this, no problem. That you protect yourself. You know Dhamma. Like you know Dhamma, no need to worry about sufferings, not suffering. Because Dhamma, we are suffer as a result of the not knowing about the Dhamma. If you know Dhamma, less suffering. And thank you very much for your for tonight. Thank you, Peggy from Pimon. Send some statement and we can understand and we can get some idea from that. Thank you very much for your help. ขออนุโมทนาเจริญพรโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีป
ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ตรงกับวันที่11คุณโยมเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเนี่ยตั้งหลักไม่ทันตอนนี้ก็จะใกล้จะบวชพระมาแล้วต้องปรับปรุงต้องหลายอย่างต้องทำหน้าที่หลายอย่างก็จนกระทั่งคุณโยมตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยมันก็เดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีการวอลันเทียอีกต้องเตรียมจัดสรรบุคลากรจัดสรรคนที่จะไปคุณโยมถ้าจะไปร่วมวอลันเทียในวันที่15เนี่ยก็ขอเรียนเชิญก่อนจะคุยกับเอาไว้ช่วงท้ายรายการจะได้พูดถึงว่าเราจะไปวอลันเทียกันอย่างไรวันนี้อาตมาภาพมีหัวข้อหลักธรรมเป็นข้อคิดนำมาฝากคุณโยมจะได้รู้ว่าเขาบอกว่าหัวข้อว่าเราเป็นทุกข์เพราะไม่รู้ธรรมจริงนะคุณโยมนะเกิดถ้าโยมรู้หลักธรรมนะเป็นทุกข์น้อยลงอาตมาเชื่ออย่างนั้นคุณโยมทุกคนถ้ามีความรู้แต่หลักธรรมนี่อาจจะรู้ไม่มากเกิดถ้ารู้หลักธรรมมากเท่าไหร่คุณโยมก็จะมีความทุกข์น้อยเพราะเราเอาไปตัดกันนำไปแก้ไขนำไปตัดว่าหลักธรรมเนี่ยมีสมควรจะใช้อะไรบ้างเราเป็นทุกข์เพราะเราไม่รู้ธรรมเป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายสั้นๆเราเป็นทุกข์เพราะไม่รู้ธรรมเกิดถ้าเรารู้หลักธรรมล่ะเราก็ความทุกข์ก็จะน้อยลงคนที่มีความสุขที่สุดในโลกไม่ใช่คนรวยคนที่มีความสุขในโลกไม่ใช่คนประสบความสำเร็จแต่คนที่มีความสุขในโลกคือคนที่มีความสบายกายสบายใจสองอย่างคือโยมเรื่องจริงนะคือโยมเรื่องจริงสบายกายสุขกายสบายใจใจสบายกายก็สบายด้วยสุขกายสบายใจคนที่มีความสุขที่สุดในโลกไม่ใช่คนรวยนะคุณโยมนะอย่าคิดว่าอย่ามองคนรวยเป็นคนมีความสุขส่วนมากคนจะมองคนรวยมีความสุขจังเลยแต่เปล่าเนอะกังวลกลัวเงินจะหมดกังวลกลัวขโมยจะมาขโมยของไปเกิดความทุกข์แต่ถ้าคนรวยมีหลักธรรมะไม่กลัวอะไรเกิดถ้าคนรวยมีหลักธรรมะเราก็ไม่ต้องกลัวมันจะขโมยเราไม่กลัวไงในเมื่อเราไม่กลัวเราก็ต้องความทุกข์ก็น้อยลงไปความว้าความภาวะพงก็น้อยไปก็จะไม่มีเป็นความสุขเกิดถ้ามีความทุกข์น้อยลงนี่ก็คือเขาเรียกว่าคนที่รวยแต่ไม่ใช่คนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่รวยที่สุดไม่ใช่แล้วคนที่รวยคนที่มีความสุขคือคนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่แต่คนที่รวยมีความสุขนี่ก็คือคนที่มีความสบายกายสบายใจสองอย่างแสดงว่าเราถ้าเรามีความสบายกายสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นมาเพราะเรารู้หลักธรรมแต่สิ่งที่ความทุกข์ในคนเรามี3ประการต้องมีทุกคนความทุกข์เกิดจากหนึ่งเกิดจากธรรมชาติไม่ยอมหนีพ้นนะรวมไปถึงพระคุณเจ้าด้วยนะไปถึงพระสงฆ์ทั่วโลกอเมริกาทั้งหมดเลยหนีความทุกข์จากธรรมชาติไม่ได้เพราะว่าเป็นความทุกข์ในชีวิตที่เป็นธรรมชาติเช่นอะไรโยม
คุณโยมคือหนึ่งอะไรเอ่ยคุณโยมสิริเพนความทุกข์แบบที่นั่นคืออะไรคุณปิยมาศความทุกข์แบบธรรมชาติคืออะไรคุณนุ้ยต้องขอบคุณท่านอาจารย์พระครูสาธิตธรรมวิเทศครับจากประเทศไทยท่านพระครูท่านอาจารย์ช้างครับขออนุโมทนาที่ติดตามรายการเสียงธรรมคุณนิราการหอมหมอกเมฆคุณอนุชัยศรีทุกที่เกิดจากธรรมชาติคืออะไรทุกคนต้องเจอหมดคุณเบญจวรรณคุณนุ้ยคุณโยมพรทิพย์ทุกที่เกิดจากธรรมชาติคืออะไรทุกอะไรทุกในของเรามี3อย่างหนึ่งที่ทุกเกิดจากธรรมชาติก็คือ1ลมแรงมากเลยโยมเป็นทุกข์แต่ลมแรงพัดกระจุยกระจายไปหมดที่หน้าวัดพุทธประทีปลมแรงมากเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วลมแรงมากเลยพัดใบไม้ร่วงเป็นตับเลยนะคุณโยมแล้วก็พวกกระดาษปลิวว่อนไปหมดลมแรงมากเลยลมเป็นเนเจอร์ธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในวันทิพย์นะข้อ1นะคือลมข้อ2ท่านผู้กองเพียรอะไรเอ่ยน้ำ water นี่เป็นธรรมชาตินะน้ำท่วมเป็นธรรมชาติอยู่ดีคือดินน้ำท่วมฝนตกมาขนาดหนักเลยเป็นธรรมชาติฝนตกมาน้ำท่วมอันนี้ข้อ1คือลมข้อ2น้ำท่วมบ้านท่วมสภาพเมื่อวานทราบข่าวว่าที่เมืองไทยน้ำท่วมดูจากวิดีโอบอกว่าน้ำท่วมเต็งเลยฝนตกเดี๋ยวปรากฏว่าน้ำท่วมเต็มฟุตบาทเดินไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางระบายไปคุณโยมศรีเพนคุณปิยมาศพลาพิตาสกุลโยมก็ได้ทราบข่าวเรื่องอันนี้คือธรรมชาติข้อ3ก็คือไฟก็คือไฟไหม้มีวินมีลมมีน้ำก็มีไฟเป็นธรรมชาติบางทีอยู่ดีไฟไหม้หนีแทบไม่ทันเกิดอาการก็เกิดไฟไหม้นี่คือธรรมชาติเป็นทุกข์โยมเป็นทุกข์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราหนีไม่ได้ก็เอาเป็นว่าวันนี้คุณโยมเรื่องทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ใช่หนีธรรมชาติไม่ได้เราจะหนีธรรมชาติไม่ได้มันเป็นความทุกข์ที่ประจำเป็นเนเจอร์เป็นธรรมชาตินี่ก็คือเป็นความทุกข์ที่3ประการที่เราต้องเจอไม่มีใครที่จะไม่พบแต่เจอทุกคนบางคนอยู่วันดีก็แผ่นดินไหวเกิดจากลมกับน้ำมาด้วยความร้อนปะทะกันก็เกิดแผ่นดินไหวก็เป็นส่วนธรรมชาติเหมือนกันแล้วโยมวันนี้ก็โยมด้วยนอกจากนี้ก็มีความทุกข์10ประการที่เราต้องเจอเอาไว้ต่อพรุ่งนี้ความทุกข์10ประการเอาไว้ต่อพรุ่งนี้โยมจะมีโอกาสติดต่อเรื่องความทุกข์10ประการเอาไว้ต่อทุก10ประการวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนโยมเอาไว้เดี๋ยวต่อพรุ่งนี้โยมค่อยติดตามนะวันนี้ทุกข์ในชีวิตมีแค่3ประการก่อนแต่ว่าทุกข์ที่ตรงสอนมี10ประการด้วยกันแต่เอาไว้พรุ่งนี้เอาไว้ต่อพรุ่งนี้วันนี้ต้องขออนุโมทนาคุณโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัด
พุทธประทีปซานฟรานซิสโกตอนนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมาอัตภาพก็พรุ่งนี้ต้องเรียนพรุ่งนี้ก็ต้องอาจจะไวขึ้นเพราะต้องเรียนหนังสือตอนนี้ก็เป็นภาคตารางการเรียนจากเอกก็เปิดแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องทุก10ประการอยู่โยมก็คอยติดตามแล้วกันพุทธ10ประการมีอะไรบ้างเอาเนี่ยวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะก็ต้องวันก็บอกว่าต้องวันที่15คุณโยมอย่าชะล่าใจนะเพราะเวลาผ่านไปไวมากเลยนะเราต้องนึกต้องคิดช่วยกันแล้วเราจะทำอย่างไรวันที่15เราจะมีการอาสาวอลันเทียอาสาสมัครไปพัฒนาบนยอดเขาซันตาครูซกันเราจะไปพัฒนาไปทำความสะอาดไปเก็บเกี่ยวไปปัดกวาดไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้ความสะอาดเกิดขึ้นมาเราต้องใช้เราต้องใช้คนคลีนอัพบนเขาเป็นวอลันเทียกันโยมพรุ่งนี้วันที่15วันเสาร์เนี่ยรถออกจากนี่ออกจากนี่9 โมง9 โมงครึ่งโยมมาขึ้นถ้าอะไรมาได้ก็มาที่วัดเรามาช่วยกันพัฒนาบนยอดเขาซึ่งได้รองรับพระใหม่ครับเอาทำคือแต่งตัวก็แต่งกายสุภาพแต่งกายแบบทำงานนะคุณโยมทำมัดทำแมงแต่งกายด้วยความธรรมะทำแมงคือต้องทำงานคือจะแต่งกายแบบโยมต้องใส่ขายาวมันนะจะใส่ขาสั้นมันนะต้องใส่ขายาวเพื่อปกปิดให้หมดเพราะว่าบนนั้นมันมีใบไม้เยอะคุณโยมเราปกปิดร่างกายให้หมดใส่รองเท้าอย่างดีมารองเท้าเดินป่าเพื่อเกิดความคล่องตัวในการทำงานอย่าใส่รองเท้าแตะมานะโยมนะเดินยากนะเพราะมันเป็นบนเขาเราต้องใส่รองเท้าที่ปกคลุมได้เดินแบบท่าทางธรรมะทแมงอันนี้คือแล้วก็การแต่งกายเกิดถ้าใครมีจอบเอามาด้วยถ้ามีนะไม่มีไม่เป็นไรหรือถ้ามีเลื่อยเอาเลื่อยมาด้วยไม่เป็นไรเราก็จะมาเตรียมการปรับปรุงเส้นทางทำทางให้สวยจำเป็นก็เก็บกวาดใบไม้ต่างๆให้สะอาดแล้วก็ดูกุฏิให้เรียบร้อยช่วยกันทำแป๊บเดียวเสร็จถ้าสัก10 คน20 คนก็ไวขึ้นทางวัดก็จะเตรียมอาหารเป็นเลี้ยงจะมีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณโยมก็ต้องไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวอดนะอาตมาเตรียมผลไม้ก๋วยเตี๋ยวเอาไปด้วยเอาไว้เลี้ยงญาติโยมในวันที่อาสาสมัครน้องบาสพี่ตุ๊กบอกท่านอาจารย์ครับผมไปด้วยนะครับไปนะเราไปช่วยกันทำงานกันไปช่วยกันทำงานบนเขาน้องบาสก็จะไปหลายคนจะไปวันนี้ก็มีเน็ตก็จะไปเน็ตกาแฟคุณเน็ตก็จะไปช่วยทำความสะอาดบริเวณกุฏิต่างๆเราจะจัดการให้สะอาดกันเลยแหละเรามีน้ำเตรียมล้างกันยกใหญ่ให้สวยงามดีงามครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าเรามาช่วยกันพัฒนาสร้างอาคารต่างๆพัฒนาอาคารให้สวยงามขึ้นไม้กวาดคุณโยมถ้าใครมีไม้กวาดเอามาด้วยนะไม้กวาดนะแต่ว่าจะไปหาดูไม้กวาดอยู่เหมือนกันว่าต้องหาดูกันว่าอยู่ตรงไหนไม้กวาดใครมีไม้กวาดเอามาด้วยแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหาไปกวาดใบไม้ไปกวาดนู่นกวาดนี่ให้สะอาดนะฉะนั้นคือเราต้องมาช่วยกันไม้กุ้งถ้าใครมีอุปกรณ์ในการทำสวนในการกวาดขยันเอาไปด้วยโยมแบกแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทางวัดจะเตรียมให้พร้อมนะนี่ก็คือวันที่15รถออกจากนี้9 โมงครึ่งหรือใครจะไปเจอกันที่ยอดเขาเลยก็ได้นะถ้าคือคนที่เคยไปแล้วก็ไปที่ยอดเขาก็ได้ไปพร้อมไปเจอกันที่นั่นก็ได้ไม่หลงทางไม่หลงอาตมาภาพก็จะพยายามที่จะควบคุมรายการไม่โยมหลงตรงนั้นนะเอาเป็นว่าวันที่15แล้วก็วันที่22จะมีการบวชหมู่พระราชทานบวชหมู่พระสงฆ์พระราชทานคุณโยมก็ที่
ส่งลูกส่งหลานมาจะให้บวชก็ส่งลูกส่งหลานมาเพื่อจะบวชลูกบวชหลานจะได้พาขึ้นไปนั่งสมาธิยอดเขาสันตครุฑกันพาเดินไปเดินจงกรมต่างๆฉะนั้นคุณโยมที่ท่านใดที่มีลูกหลานก็เอาหรือจะเป็นเจ้าภาพก็เอาจะเป็นเจ้าภาพจีวรจะเป็นเจ้าภาพไตรต่างๆภาพไตรก็แจ้งความประสงค์มาหรือแจ้งความบอกว่าอาจารย์ดิฉันขอเป็นเจ้าภาพผ้าไตร1ไตรเจ้าค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามนั้นบาทนี่ก็คือเป็นเรื่องแล้วก็มีญาติโยมวันนี้ก็มาบริจาคอีกหลายท่านเพื่อที่จะเป็นรองเท้าต่างๆที่เราต้องใช้หมดเราต้องซื้อรองเท้าเพื่อพระใหม่แล้วก็รวมไปถึงผ้าห่มสลิปปิ้งแมทต่างๆต้องซื้อมาครับอันนี้ก็เดี๋ยวทางวัดจะเตรียมพร้อมแต่ขอญาติโยมจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็แจ้งความประสงค์มาเอาแล้ววันนี้ก็คงต้องแล้วก็ต้องขออนุโมทนาคุณโยมที่ตามรายการเสียงธรรมครับจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีหลายท่านโยมฟังไกลๆนะโยมที่ตามรายการมาจากประเทศไทยคุณอาจารย์คุณวันคุณเพนสุริคุณสุริเพนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีคุณโยมมีท่านอาจารย์พระครูสถิตธรรมวิเทศหรือท่านอาจารย์ช้างเจ้าวาดวัดอาร์เจนตินาวัดหลวงอาร์เจนตินาที่ประเทศอาร์เจนตินาวันนี้ท่านติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกโยมพรทิพย์จากเมืองรีโน่แล้วก็มีคุณนุ้ยจากริชมอนด์แล้วก็มีคุณเรนูชัยศรีจากเมืองแปซิฟิก้าแล้วก็มีคุณเบญจวรรณสุนทรศิลป์จากเมืองเบิร์กเลย์ครับแล้วคุณนุ้ยจากเมืองริชมอนด์ครับก็ติดตามรายการเสียงธรรมก็มีคุณพี่ยามาศนะครับยามาศแล้วก็มีชาวต่างชาติก็มีคุณนิรการหมอกเมฆแล้วก็มีนิรการถ้าเป็นภาคขออภัยนะครับขออภัยบางทีอาจเป็นชื่อบางทีชื่ออาจจะไม่ชัดเจนครับบางทีชื่อชัดเจนแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ทราบเป็นถ้าเป็นพระคุณเจ้าต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีญาติโยมหลายท่านที่ตามรายการจากวัดรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปคุณวันเพ็ญจากนครซานฟรานซิสโกคุณซับราคุณสุพรทิพย์จากประเทศไทยคุณเล็กจากประเทศไทยคุณยงยุทธจากประเทศไทยแล้วก็มีคุณเจี๊ยบก็จากประเทศไทยเหมือนกันแล้วก็มีอาจารย์ชะลอจากจังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีคุณจันทาทองเรืองจากเมืองแฟร์ฟิลด์แล้วก็มีคุณตอนนี้มีญาติโยมหลายท่านเดินทางกลับเมืองไทยอย่างเช่นคุณบีก็ไปเมืองไทยก็ไปสร้างบ้านอะไรต่างๆที่ประเทศไทยวันนี้พระพัฒน์ต้องหมดเวลาแล้วก็ต้องขอสุขสันต์วันเกิดคุณอีทคุณผ่องศรีสุขารมแฮปปี้เบิร์ธเดย์แล้วก็วันนี้ก็มีคุณแพทริกส์แล้วก็คุณเนสแล้วก็มีคุณเคนเจ้าของร้านโมร็อกโกจากนครสวรรค์เขาก็แวะมาทำบุญที่วัดพุทธประทีปวันนี้ก็มีคุณเคนพร้อมด้วยเพื่อนเจ้าของร้านโมร็อกโกที่นครซานฟรานซิสโกก็แวะมาทำบุญที่วัดพุทธประทีปก่อนที่จะเดินทางไปก็มีคุณแพทริกส์ก็เดินทางมาเช่นเดียวกันในวันร่วมทำบุญถวายสังฆทานก่อนหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปจะไปเที่ยวสนามกอล์ฟอันนี้ก็คือก็ต้องขอบคุณก็มีเพื่อนๆมาหลายคนก็ถือว่ามาทำบุญร่วมกันทำบุญสังฆทานร่วมกันที่วัดพุทธประทีปต้องขออนุโมทนาคุณเคนเจ้าของร้านโมร็อกโกครับนครซานฟรานซิสโกมีคุณแพทริกส์แล้วคุณเนสครับแล้วก็วันที่17นะวันจันทร์ก็จะมีเดินไปชั้นเพลที่ร้านรีเจนไทยนครซานฟรานซิสโกก็5รูปวันนี้ก็แล้วก็มีญาติโยมหลายท่านเลยที่แ
จ้งความประสงค์มาต้อง thank you คุณเจเจจากฟรีมอนต์ thank you คุณแพ็กกี้จากฟรีมอนต์ที่ติดตามรายการเสียงธรรมและให้กำลังใจ thank you คุณซับระจากนครซานฟรานซิสโก thank you คุณรงจินวัฒน์แล้วก็ขอเชิญพรคุณผู้กองเพียรความเพียรก็ติดตามรายการต่อเนื่องแล้วก็ส่งไลค์ส่งแชร์ไปอย่าลืมเราต้องเป็นสะพานบุญคุณมณีรัตน์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ฝากโยมถ้ากดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วฝากกดไลค์กดลิงก์แชร์ลิงก์แล้วก็ thank you thank you คุณวอร์เรนที่ได้ทำหน้าที่ในการจัดตกแต่งวิดีโอแล้วก็แต่ละ chapter แต่ละ topic แต่ละรายการก็จะออกอากาศทางสถานีวาไรตี้ที่เราจะคุณโยมผิงก็นำไปออกรายการอีกที่หนึ่งเพื่อให้กับประชาชนได้รับทราบฟังกันมีผู้ติดตามกันหลายเลยเยอะทีเดียวต้องขอกราบขอบคุณพระเถรานุเถระทุกที่ให้กำลังใจครับก็มีแต่ท่านพระครูวิสารธรรมจารีครับแล้วก็ท่านเจ้าคุณต่างพระเถรานุเถระทุกรูปที่เป็นกำลังใจในการติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปก็ขอกราบขอบคุณมากครับที่แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานสภาทงไทยท่านพระเดชคุณพระเทพวชิรวิเทศจังหวัดวัดธรรมสอนเมืองฟรีมอนต์ครับก็ขอกราบขอบคุณมากครับที่ท่านก็ให้กำลังใจครับในการติดตามในการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปครับก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็ถวายมุตตะอายุวัฒนมงคลวันเกิดของท่านในวันที่15จะถึงนี้ด้วยครับต้องขอกราบขอบคุณมากครับก็เป็นท่านพระคุณท่านพระเทพวชิรวิเทศครับก็วันเกิดของท่านในวันที่15เดือนกรกฎาคมนี้ก็ทางในนามของพระสงฆ์วัดพุทธประทีปก็ขอถวายพุทธการะครับผมครับวันนี้เนื่องจากเวลาหมดแล้วก็ต้องคุณทอยเชลล่าคุณจอยจากประเทศลาวขออนุโมทนา thank you คุณจอย from Laos and thank you very much for your joy for tonight วันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอลาอยู่ไปก่อนโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ขอเจริญพรอาภิวาทนาเสเลสเนจังมุทาประจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง